วนไหมครับสั่งได้เลยนะครับทะเลครับผมกุ้งหมึกหอยปลาสั่งได้นะครับมีหอยล้วนมีทะเลมีครับได้นะครับร้านเดียวมีเจเจคุณอร่อยด้วยนะคะขายแล้วอยากให้พี่ลองชิมมากค่ะมาชิมนะพี่อร่อยจริงแบ่งไหมคะพอยังลงที่บ้านที่บ้านเลยจ้าดอกน้ำตาลที่บ้านเลยจ้า
10 บาทครับ อืมอันนี้ของเนี่ยครับ เอาใส่รวมเลยนะอันนี้เดี๋ยวของหนูนี่ขนมปังอันนี้ครับ80ครับ อ้าวผมผิดดีกว่าบาร์บีก้านะเอาเห็ดอันนั้นค่ะ ครับเอาเท่าไหร่ดีครับ 30ค่ะใส่บาร์บีก้าใส่บาร์บีก้านะคะ ครับเอาน้ำจิ้มอะไรไหมซอสนี่เราจะทัดเดียวจบเลยบอกเลยลองกินดูดิเห็ดอร่อยไหมน้ำจิ้มมาไหมไม่เอา ไม่เอาค่ะ จ้ะขอบคุณค ขอบ รั คุ บ ณค่ะ นั่นแหละเอามาลองกินตัวหนึงแล้วจ่ายตังค์ไงจ่ายตังค์อุ้ยพ่อกินเหรอบอกว่าคือจิ้งหรีดขาวตัวมันใหญ่อร่อยนะนี่คือมันกล้าอร่อยกว่าจิ้งหรีดเวลากินลงกินได้หมดเลยป่ะครับ ต้องเด็ดปีกออกครับ เอาปีกออกเอาปีกกับขามันออกขาของผมอ่ะ